从铁器有看团内你没在有看哪好嘞哪好的呢？有看一切人当ที่เป็นองค์แม่เช่องค์แม่ทำชัดที่บุงทำชัดที่บุงทำปลาโมแต่บุจะพ่อปลาโคแต่ทำเนี่ยงานน่ะสางานเด้งแต่สาอยู่ละเล่นแต่เองนะน้ำนี่ก็จำเป็นอาชีพก็คือ1ครับที่จำเป็นนะครับการซักผ้าการล้างจานตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับแล้วก็การใช้ดื่มแล้วก็การใช้ในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องน้ำการอาบน้ำตอนเย็นตอนเช้าครับมันคือน้ำเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตครับก็เมื่อก่อนนี่ก็คือถ้าตอนเช้าใช่ไหมครับก่อนที่จะหุงข้าวต้องลงเอามอเตอร์ไซค์ครับต้องลงไปตักข้างล่างที่แทงน้ำข้างล่างครับก็ตอนเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นครั้งหนึ่งต้องลงไปตักประมาณ 4-5 เที่ยวครับทุกวันครับคือห้วยมะเขือส้มในที่จริงไม่ขัดแคลนน้ำนะน้ำเยอะด้วยเยอะมากๆเลยแต่น้ำต่ำกว่าชุมชนอ่างน้ำใกล้ๆแถวนี้มี2อ่างนะฮะอ่างน้ำของปังอุ๋งกับห้วยมะเขือส้มที่ใกล้ที่สุดห้วยมะเขือส้มจากนี้ไปก็ประมาณสัก 400-500 เมตรเองแต่ไม่สามารถเอาน้ำขึ้นมาสู่ชุมชนได้เพราะอ่างน้ำอยู่ต่ำชุมชนอยู่สูงความขาดแคลนภายในชุมชนของเราเนี่ยคือมีปัญหามานานแล้วไม่ได้ว่าปีเว้นปีแล้วทีนี้เกือบทุกปีเลยช่วงหน้าแล้งเนี่ยคือแทบทุกบ้านเลยต้องซื้อน้ำในการอุปโภคบริโภคเลยเนี่ยคุยกันกับคณะกรรมการหมู่บ้านว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างทีนี้เมื่อเรามาดูตรงนี้คือแท้งดั้งเดิมมันจะมีแค่3แท้งตรงนั้นนะฮะ3แท้งตรงนั้นทั้งหมู่บ้าน60กว่าหลังคาเรือนเนี่ยทีนี้น้ำจะแรงยังไงก็คงไม่พอเพราะว่าที่กักเก็บน้ำเนี่ยที่จะจ่ายสู่ครัวเรือนเนี่ยมันไม่เพียงพอฉะนั้นก็เลยมาทำโครงการขึ้นมาคือลักษณะชุมชนห้วยมะเขือส้มเนี่ยชุมชนพี่น้องปะโอเนี่ยเป็นชุมชนรูปตัววีทั้งชุมชนเนี่ยเอาแทงน้ำมาตั้งในจุดที่สูงที่สุดก็เลยได้รับงบประมาณพัฒนาระบบน้ำเนี่ยจากมูลที่พัฒนางานผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ทำที่เก็บด้วยจุดที่1นะฮะจุดที่1ตรง3แยกเนี่ยเพื่อที่จะเอาน้ำจากอ่างเนี่ยมาเก็บกักเก็บตรงนั้นเมื่อกักเก็บตรงนั้นเมื่อตกตะกอนไปแล้วในระดับหนึ่งเราก็ขึ้นมาปั๊มขึ้นมาตรงนี้เราก็มีแนวคิดใหม่ว่าเรามีระบบปั๊มแล้วมีระบบแทงแล้วทีนี้ระบบการจัดการการดูแลบริหารจัดการน้ำเนี่ยให้เพียงพอและเป็นธรรมสำหรับทุกๆครัวเรือนเนี่ยเราก็เลยตั้งกรรมการน้ำขึ้นมาเพื่อดูแลระบบนี้โดยเฉพาะแล้วตอนนี้เราก็คือเก็บหลังคาละ20 บาทชาวบ้านก็เห็นด้วยครับ20 บาทนะครับเงินตัวนี้มันใช้อยู่2อย่างครับคือซ่อมแซมกับใช้เป็นค่าไฟในการสูบน้ำจากข้างล่างขึ้นมาสู่แทงนี่เวลาช่วงฤดูแล้งประมาณ3 เดือนนะครับที่แบบน้ำจากปังอุงมาแบบไม่เพียงพอครับอีกส่วนหนึ่งเวลามีน้ำเสียยังไงที่ไหนแล้วก็เราจะแบบจ้างคนในชุมชนในหมู่บ้านนี่แหละครับให้ไปดูแล้วก็มันจะได้ไม่เสียเวลาคนว่า2 คนนี่เราแบบเราจะจ่ายค่าแรงให้เขา150ว่า200ครับเมื่อก่อนไม่มีน้ำใช้นะคะเข้าห้องน้ำลำบากทำกับโครงกับข้าวลำบากล้างจานมันต้องใช้น้ำหมดใช่ไหมคะสมมุติเรากินข้าวล้างจานน้ำก็ไม่มีมันก็ไม่สะอาดใช่ไหมคะพอมีน้ำพอก็จะทำให้ในครัวหรือว่าในห้องน้ำหรือว่าข้างนอกซักผ้าอันนี้สะอาดขึ้นรอบๆบ้านก็สะอาดขึ้นอะไรอย่างนี้กลไกที่โดยตรงที่กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลประโยชน์ก็เราก็เห็นชัดเจนว่าอันที่1ก็คือว่ามีน้ำเพียงพอเนาะในการที่จะใช้บริโภคต่างๆซึ่งดังที่ทางชุมชนก็ได้เกริ่นไปแล้วว่ามันมีผลกระทบในเรื่องค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจต่างๆแต่โดยเฉพาะคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะที่ต้องเรียกว่าเดินทางไปเอาน้ำในช่วงแล้งในที่ห่างไกลอันนี้ก็คือว่าน้ำเข้าถึงบ้านแล้วก็ปริมาณน้ำเพียงพอก็ยังสามารถจะเอาน้ำตรงนี้ครับไปใช้เรียกว่าเพิ่มเติมให้การดำรงชีวิตของโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางและก็ครอบครัวเอาไปทำประโยชน์ได้มีสุขอนามัยที่ดีเนาะก็เกิดผลดีทางด้านสุขภาพรวมไปกว่านั้นบางส่วนน้ำที่เหลือเล็กน้อยอาจจะไปใช้ในการปลูกผักพืชสวนครัวก็น่าจะเกิดผลมิติทางด้านเศรษฐกิจด้วยเนาะก็สามารถลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้อาหารที่ดีมีสุขภาพที่ดีอันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะที่โครงการได้มาร่วมกับชุมชนเกิดการสนับสนุนจากมูลนิธิเนี่ย
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญตัวเอง บอกว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องไปงอภาครัฐก็ได้ คือภาครัฐเราก็ขอเหมือนกัน แต่ขบวนการมีเยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งชุมชนเนี่ยมีหลายป๊อกนะหลายชาติพันธุ์เนี่ยขบวนการบอกว่าปีนี้ยังไม่อยู่ในแผนไม่รอแล้วคือน้ำนี่รอไม่ได้อะพลังของคุณเล็กๆแต่จะมาเติมไอ้ช่องเล็กๆไอ้ช่องว่างเล็กๆตรงนั้น บางคนทำอะไรไม่เป็นเลยบอกว่าวันนี้คุณยายไม่สามารถช่วยได้นะอย่างอื่นช่วยแทนอันนี้คือทำให้ทุกคนขนลุกอ่ะมีพลังขนาดนี้คือพลังมดเนี่ยพลังงานมดเนี่ยเล็กๆเนี่ยเป็นกองทัพมดอ่ะมาทำให้เกิดสิ่งใหญ่ๆได้เพราะว่านี่คือพลังชุมชนเป็นพลังที่บริสุทธิ์ที่มาจากข้างในของเขาเลย